ปีนี้จะใช้ชีวิตที่เต็มที่ที่สุดใช่ไหมใช่เพราะว่าแบบปีหน้าก็อาจจะลองดูว่าแบบจะเตรียมตัวมีน้องอะไรอย่างนี้พี่ย่าเขาบอกว่าอยากมีลูกพร้อมกันแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากดองเขาทำไมลูกเธอแหละนอกใจลูกฉันเข้าใจข้อดีของการที่มีพี่หมากเป็นสามีทุกคนเขาไม่ใช่พี่คิมหมดเลยนะหน้าตาดีชอบมากปกตินะวันทุกวันเนี่ยถ้าเราจะยังงอนกันจะงอนกันเรื่องอะไรแค่ไม่บีบยาสีฟันให้ก็งอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่เกิดขึ้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ยังไงไหนเล่ากับพี่คิมเบอร์รี่พาร์ท 2ค่ะพี่คิมเคยพาร์ท 2ซึ่งห่างไกลมากห่างนานมาก3 ปีได้ป่ะตอนนั้นยังไม่พอแต่งงานเหมือนกันอะใช่ตอนนี้คือแต่งงานทั้งคู่แล้ว married ยัง not married อยู่ตรงนี้จ้ะแบ่งโซนตาด้วยกันแบ่งโซนไม่เป็นไรใช้ไปก่อนใช้ชีวิตไปก่อนเพราะว่าพี่คิมบอกว่าปีนี้จะใช้ชีวิตที่เต็มที่ที่สุดใช่ไหมใช่ก็คงวางแผนไปตามขั้นตอนแหละอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าที่ผ่านมาช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เดินทางเราก็ไม่ได้แบบใช้ชีวิตไม่ได้ปาร์ตี้ไม่ได้แบบอะไรใช่ไหมปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะเที่ยวให้เต็มที่แล้วก็จะปาร์ตี้จะแบบมีเวลาให้เพื่อนเยอะๆเราได้เริ่มปาร์ตี้อย่างได้ก็มีเลยวันเกิดที่ผ่านมาก็ได้ปาร์ตี้แบบว่าใช่ก็นั่นแหละเพราะว่าแบบปีหน้าก็อาจจะลองดูว่าแบบจะเตรียมตัวมีน้องอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมีเซสชั่นที่คุยกันเรื่องลูกเต็มอยากรู้ว่าเปลี่ยนไปมากแค่น้อยแค่ไหนพอเราหลังแต่งงานมันเปลี่ยนไหมหรือมันไม่ได้ต่างขนาดนั้นสำหรับคิมมารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างด้วยความรู้สึกนะมันก็แบบรักแบบไหนก็รักแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็คบกันมานานมากแล้วก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะมากใน period นั้นอะแต่ว่าที่มันแบบเปลี่ยนไปอาจจะเป็นความแบบรู้สึกว่าเป็นเหมือนครอบครัวมากขึ้นเป็นทีมมากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนรู้สึก commit มากขึ้นแล้วมันมีนิสัยอะไรที่มันเกิดการเปลี่ยนไปไหมไอ้เรื่องนี้เคยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรากลายเป็นเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่คือมันมีดีเทลในจุดนี้ไหมหรือเหมือนเดิมก็ได้นะเพราะพี่คิมคบกันมานานมากๆใช่กี่ปีนะคะ11 ปีตอนนี้คือ11 ปีแล้วตอนนี้11 ปีตอนที่จะแต่งงานอ่ะคือกำลังจะ10 ปีสิ่งที่หนูเห็นคืออะไรรู้ป่ะทุกครั้งที่พี่คิมมองพี่หมากหรือพี่หมากมองพี่คิมมันยังรู้สึกถึงความสปาร์กิ้งอยู่มีประกายทั้งที่อยู่แบบ11 ปีแต่ว่าทำไมความรักเรายังแข็งแรงได้ขนาดนี้ทำไมเนาะทำไมนะไม่รู้ว่าคิมคิดว่าการจะมีความรักครั้งหนึ่งอ่ะคือมันต้องแบบ put out สิ่งที่ดีที่สุดของเราเอามาให้กันและกันอ่ะเราจะไม่คบกันแล้วจะทำให้ท็อกซิกเราจะไม่คบกันแล้วจะทำให้ชีวิตของใครมันจมอะไรอย่างเงี้ยมันคือการแบบ uplift กันตลอดเวลามันก็เลยมีเรื่องมีราวให้แบบอัปเกรดกันตลอดเวลาแล้วก็ช่วยกันสร้างก็เหมือนแบบสร้างบ้านไปด้วยกันน่ะมันก็ค่อยๆสร้างจนมันแบบมันเต็มมันครบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเราขาดคนนี้ไม่ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นแบบคนของเราอะที่มันโตด้วยกันหนูอยากย้อนไปตอนที่ยังไม่แต่งว่าพี่คิมเป็นคนมี mindset ว่าเฮ้ยเราคบคนนี้เราเห็นถึงแต่งงานเลยป่ะแต่แรกหรือไม่เป็นแบบปัจจุบันไม่จะใช้ชีวิตแบบเป็นวันๆไปอะอยู่กับปัจจุบันแต่มันก็แบบผู้หญิงมันก็ไม่คิดอยู่แล้วว่านิดนึงใช่มันก็มีนิดนึงแล้ววันที่รู้สึกว่าคนนี้แหละมันมีโมเมนต์สำคัญที่มันหรือว่าจังหวะเขาคุกเข่าไม่ได้ตั้งตัวอันนั้นไม่ได้ตั้งตัวจริงๆเพราะว่าเราคุยกันว่าแบบเราอาจจะคุยกันเรื่องการแต่งงานอีก 2-3 ปีข้างหน้านะแต่เขาเอามาขอก่อนแบบว่าเร็วมากเกินกว่า schedule จริงๆใช่ก็เลยเซอร์ไพรส์จริงๆเขาบอกว่าตอนพี่หมากจีบพี่คิมอ่ะมีสปาย2 คนคือคุณยาย่ากับคุณมากกี้หรอเขาเป็นผู้ช่วยหรอเขามี attitude ยังไงก็เป็นสายซัพพอร์ตนะเพื่อนอ่ะก็ไม่ได้ห้ามอะไรแล้วก็จะอยู่ในช่วงที่เราแบบจีบกันเยอะมากจะแบบแอบกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันต้องแอบเหรอแอบช่วงที่โซเชียลแบบว่ามันเป็นยุคที่แบบเหมือนยังเปิดตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไปกินข้าวที่ไหนตอนแล้วคนไม่เห็นได้ยังไงวะเราใส่หมวกใส่กินที่บ้านให้มันแบบใช่แล้วก็ถ้าออกไปกินข้าวก็จะไปเป็นกลุ่มใหญ่จะไปหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาเราเดทเราได้ออกไปนอกสถานที่บ้างไหมหรือว่าเราแบบเดทแต่ข้างในตอนที่
ตัดสินใจแบบจะคบกันอะไรจะลองดูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่ะคือเริ่มเปิดแหละคือเหมือนพี่หมากเขาก็เป็นคนแบบสุดโต่งอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบ เนาะเขาชิล เขาชิลเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรเราก็เลยแบบก็โอเคกัน ก็ได้ลองดูอะไรเงี้ย เขาบอกว่าพี่หมากคลั่งรักมากคลั่งรักพี่คิมมากแบบมีซิจูเอชันอะไรที่เป็นพิเศษไหมก็มีทริปที่ขอแต่งงานเนี่ยแหละที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเราแบบไม่รู้เรื่องเลยจริงๆทริปนั้นนะคืออีก2 วันจะกลับแล้ว โอเคแล้วมันคงเอนดิ้งแล้วมันไม่มีอะไรแล้วแหละ เพื่อนบอกว่าแบบเฮ้ยเขาต้องขอแน่เลยแบบเตรียมใส่ชุดขาวนะอะไรคิดว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อะไรอย่าง อ๋อ เงี้ย แต่มีเพื่อนพูดอยู่แบบแซวๆ ใช่บอก แต่ ทริปนี้แน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบทำเล็บสีเทาไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้คิดเลยอ่ะว่าจะโดนขอ ซึ่งพี่คิมอะไม่รู้เลยแต่มีคนนึงใส่ชุดขาวทุกวันพี่ย่าบอกตีว่าใช่ใส่ทุกวันสวยทุกวันจีบอกว่าสวยพี่แบมันโป๊คือพี่แบบเหมือนพี่ย่ารู้ก่อนนิดนึงเพราะว่าพี่แบไม่เนียนใช่ไหม ไม่เนียนถามด้วยว่าแบบวันนี้จะใส่ชุดสีอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ แล้วก็แบบมีแบบว่าอยู่ต้องแต่งตัวให้เสร็จภายใน2 ชั่วโมงเพราะกลัวแดดหมด แล้วลนมาก แต่พี่หมากก็มีนิดนึงนะที่แบบที่ลนนิดนึงคือวันนั้นเลยเช้าวันนั้นที่จะขออ่ะพี่หมากก็คือยืนเดินไปเดินมาจิบเหล้าจิบหันไปอีกทีนึงครึ่งขวดแล้วอ่ะ อ๋อเขาอะตื่นเต้นก็เขาตื่นเต้น แล้วก็แบบคือไม่ยอมพาเราไปกินข้าวสักทีแล้วนี่ก็หิวโมโหหิวมาก เพราะว่าต้องกินข้าวเช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กินข้าวเลยวันนั้นจนถึง 11 โมงพี่หมากก็บอกว่าไม่ได้ต้องขึ้นไปที่สวนต้องขึ้นไปดาดฟ้า ตอนนี้ไปถ่ายรูปใช่ไปถ่ายรูปแล้วก็พี่หมากก็มี YouTube ใช่ป่ะนางก็บอกว่านางขอไปเก็บฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ได้อยู่ ใช่แล้วเราก็แบบถามพนักงานบอกว่าไม่ได้นะเพราะว่าข้างบนมันปิดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือพนักงานเขาแบบปิดให้เรา อ๋อเข้าใจใช่แล้วเราก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แบบขึ้นไปไม่ได้แบบเขาปิดก็เดินบ่นแบบหิวแล้วอะไรเงี้ยแบบเขาปิดปรากฏว่าก็คือวางเราลงแล้วก็คุกเข่าเลยมันก็เลยแบบวัดอะไรอย่างเงี้ยแบบเซอร์ไพรส์จริง รู้สึกมันรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกโมเมนต์นั้น เราเป็นคนมีภาพหมายถึงว่า วันหนึ่งเราจะแต่งงานเราจะเป็นแบบนี้มันเหมือนกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหม ไม่เหมือนเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยอ่ะ อ่า ก็คือแบบรู้สึกว่าไม่เคยวาดภาพตัวเองว่าจะถูกคุกเข่าขอแต่งงานอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมาถึงโมเมนต์นั้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบมันแค่คิดว่านี่มันคือเรื่องจริงเหรอมีถ่ายอะไรปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แทงฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ ใช่ ย แบบเฮ้ยความจริงเหรอเนี่ยนี่คือความจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเห็นหน้าเพื่อนวิ่งออกมาเห็นหน้าย่าแล้วก็แบบแบบว่าจริงด้วยนี่มันเรื่องจริงแล้ว คือการที่เพื่อนมามันคือแบบมันคือเต็มทีมอะเนาะ ใช่ก็ร้องไห้เลยหลังจากที่เห็นหน้าย่า กูชอบมากคือแต่งงานในอีกจนนึงเห็นหน้ายากเราได้เราได้เห็นหน้า นี่ ยา คือก กับพี่ย่าสนิทกันมากๆเลยใช่ไหม ใช่ งั้นถามเรื่องนี้เลยดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่งออกข่าวไปด้วย พี่ย่าเขาบอกว่าอยากมีลูกพร้อมกัน แล้วเราบอกว่าเราไม่อยากดองเขาทำไม คือท้องกับพร้อมกันแต่ท้องได้เพราะเราอาจจะมีเพื่อน ใช่ลูกจะได้โตมาเป็นเจนเดียวกัน ใช่แต่ว่าคงไม่ คงไม่แต่เขาว่าคงไม่ ดูให้ลูกไปเจอคนอื่นเถอะ อยากให้จะสารระบบกันไปบ้าง อยากให้มีนอกข้างนอกบ้างอย่างนี้เหรอ ใช่ แต่พี่ย่าบอกว่าอยากทำไมล่ะถึงอยากให้ดองกัน คือมันสนิทกันมากเลยอ่ะปล่อยให้ลูกเขาไปอิสระดีกว่า กดดันอย่างนี้ เดี๋ยวมัน สมมติมันเลิกกันขึ้นมาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวมันเอา ใช่เดี๋ยวลูกเธอแหละนอกใจลูกฉัน เข้าใจ ไม่ใช่เหรอลูกเธอแหละอะไร เข้าใจแต่เข้าใจนะให้เขาไปเจอที่อื่นเถอะไป แล้วเราแบบคิดไหมคะว่าแบบอยากมีกี่คนอยากอะไรอย่างเงี้ย อยากมีคนเดียว เอาคนเดียวเลยเหรอ ใช่ ชายหรือหญิง อะไรก็ได้อะค่ะ อ๋อไม่ซีเรียส อ๋ออยากมีคนเดียวเลยเพราะอะไรมีสาเหตุไหมอยากรู้ ถ้าพูดถึงแบบไม่ได้สวยงามเนาะเราอะเป็นคนที่ handle กับ mental health กับการจัดแจงอะไม่ค่อยได้อะเราเลยคิดว่าเรา handle แค่คนเดียวพอแล้วแล้วก็ amazing มากกับแม่ที่มีลูกหลายๆคนอย่างเช่นมากกี้ก็คือเป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโคตรเก่งเลยอะยิ่งมีแฝดอะคือเก่งมากมันต้องแบบแยกคนนี้ก็จะเอาอันนั้นคนนี้ก็จะแบบว้ายคิดไม่ได้ แต่ว่าพี่กี้บอกดิว่าแบบเธออย่าไปคิดเยอะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ได้เอง อันนี้ก็แบบใช้ชีวิตปกติมาก คือชีเป็นคนชิลอะ ใช่ชิลจริง แต่ว่าก็ whatever เดี๋ยวดูอีกทีก็ได้
พูดถึงเรื่องว่าปีนี้พี่คิมจะปาร์ตี้ใช่ไหมเขาบอกว่าคือพี่คิมมันจริงๆเป็นคนแบบสนุกเอาก็อิงสุดๆแต่พอเจอพี่หมากอ่ะต้องยอมแพ้เขาเลย ใช่ คือพี่หมากเขาจะมีเทคนิคเขาจะแซงเรา เขาจะอย่างนี้เลยเนาะ ถ้าจะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราก็จะดูกันว่าแบบใครจะแซงใครวะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราจะไปเขาก็จะอ่อนลงแหละ ใช่ใช่ แต่สมมติว่า5 งานอ่ะ4 งานเขาจะแซงแหละ พี่เขาจะแซง เราตามไม่ทัน เขาคือนักสู้ ตามไม่ทัน ตอนงานแต่งตี้ที่เขาใหญ่อะแล้วยูมาไม่ได้ใช่ป่ะแล้วพี่หมากอะก็บอกตี้ว่าคืนนี้มีคนมาคุมคือพี่คิมส่งเพื่อนไปคุมพี่หมาก ใช่ เขารู้ว่าพี่หมากอะ พี่ย่าแล้วก็ คือพี่ย่ากับพี่หมากไปด้วยกันใช่ไหมมีคนมาคุมพี่ย่ามีคนมาคุมพี่หมากคือมาทั้งคู่ และสรุปคือเลขคู่ ไปหมดเพราะว่าบรรยากาศมันชิลไง อยากรู้ว่าปกตินะวันทุกวันเนี่ยถ้าเราจะยังงอนกันเราจะงอนกันเรื่องอะไร ตอนนี้เหรอที่งอนกันจริงๆอ่ะคือแบบแค่ไม่บีบยาสีฟันให้ก็งอนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาบีบให้ทุกเช้าเหรอ คือต้องบีบให้กันแล้วกันใครตื่น ใครจับหลอดก่อนนะ ใช่ งอนคือใครงอนใคร ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยเหรอ ใช่แบบสมมติว่าวันไหนที่เราลืมเขาก็จะแบบอะไรอ่ะหยิบยาสีฟันเล่นใหญ่มาก ทำไมมันไม่เกิดขึ้นทำไมแปลงเรามันว่างเปล่า ทำไมอ่ะเรื่องแค่นี้แล้วเดินผ่านแบบไลวี่แววแบบไม่มาแบบจับเรา ไม่จับตัว อะไรอย่างเงี้ยไม่มาสกินชิปก็แบบอะไรอ่ะ ไม่สน ไม่ ใจ สนใจ อะ เลย ทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อย แต่ตี้ว่าเป็นตลกเป็น ใครเย็นใครร้อนกว่ากัน เวลามีปัญหา เธอเคยเห็นคลิปเขาไปต่างประเทศกันหรือเปล่าเขาไปต่างประเทศกันแล้วพี่โมโหหิวแล้วแบบแล้วพี่ห ๆ มา เป็นเรื่อ ขั ง บ เดียวเลยที่คิมจะแบบโมโหก็คือโมโหหิวร้องไห้ โอ้ยร้องทำไมไม่ร้องทำไมฮะไปไหนแล้วนี่จะไปไหน กลับไง โอ้อามีก็ไม่เป็นไร ก็แสดงว่าถ้าโดยส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยไม่ได้มีอารมณ์อะไรมาก คิมไม่ได้ปี๊ดแบบใหญ่อะแล้วก็จะเป็นคนลืมง่ายมาก ก็คือแบบเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็จำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะแบบกดง่ายหายเร็ว เราถ้าอย่างพี่หมากเขาจะงอนพี่คิมเรื่องอะไร เขาก็ไม่ค่อยงอนเรื่องเล็กๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่เราก็ไม่กล้าเทสเขาอะ ใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตเราให้มีความสุขดีกว่า ใช่ พี่คิมหนูอยากรู้ว่าพอเราเป็นคนในวงการบันเทิงอะพอผ่านเวลามาเป็นแบบคู่กันอะเรารู้สึกว่ามันใช้ชีวิตยากขนาดนั้นไหม ก็มีนิดนึงเพราะว่าช่วงแรกๆมันก็จะมีดราม่าแหละเนาะแล้วก็เรามากับช่วงที่มันแบบเพิ่งมีโซเชียลเพิ่งได้โดนด่าในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมันโตมาพร้อมกันหมดเลยอะค่ะแล้วก็จะมีแบบเอ๊ะหรือยังไงดีวะเราต้องทำตัวยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพี่หมากเขาเป็นคนที่แบบสุดโต่งกับความรู้สึกตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบอยู่กับปัจจุบันมากๆเลยอะเราก็เลยค่อนข้างจะเป็นคู่ที่ธรรมชาติมาก ก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของใครอะไรอย่างเงี้ยเรารู้กันเองว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากสำหรับเรา ก็ไปเรื่อย เป็นไปตามสเต็ป สำหรับชีวิตแต่งงานตอนเนี้ยพี่คิมเราเป็นทีมเดียวกันเนาะพี่คิมมีเรดแฟลกของกันและกันป่ะว่าแบบยูห้ามทำสิ่งนี้นะถ้าคือทำสิ่งนี้ไอไม่โอเค มีก็นอกใจ ห้าม ม ใครจะได้วะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น red flag แบบ normal แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าแค่คุยก็ไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันผิดมากเลย เราเป็นคนขี้หึงไหมเราคิดว่าเราเป็นแต่ว่าเป็นคนขี้หึงไหมก็ให้พี่คิมตอบก่อนแล้วเดี๋ยวกูให้มึงตอบช่วยขี้หึงน่ารักแต่ว่าเป็นแบบน่ารัก แล้วเวลาเราหึงเราเป็นสายเงียบหรือเราเป็นสายแบบแสดงออกไปเลยว่าฉันไม่โอเคหรือยังไงเราเป็นสายไหน เป็นคนปากดี ปากดีค่ะยังไงปากดีอะไรอ่ะ เป็นคนปากดีแบบห้ามอย่างนี้นะถ้าใครเข้ามาจะขับรถชนบ้านให้ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอสมมติว่ามีเรื่องที่ทำให้แบบรู้สึกเงียบว่ะเงียบแล้วก็แบบ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แบบนี้กับฉัน ไม่เก่งไงเป็นคนไม่เก่ง เอาแล้วพี่หมากเป็นคนขี้หึงไหม คิดว่าหึงนะก็หึง หึงกัน แต่อย่างที่บอกว่าเราไม่กล้า เราไม่ทำ เราไม่ทำอยู่แล้ว เราไม่เสี่ยง แล้วเราก็ไม่ทำอยู่แล้วอ่ะพี่คิมอันนี้ถามเป็นคำถามแบบเอ็กซ์ตรีมอยากรู้ว่านอกใจกับนอกกายอะสำหรับพี่คิมอะอันไหนให้อภัยง่ายกว่ากัน คิดว่าแย่ทั้งคู่ คือไม่เอา ไม่ได้เลย คือผิดเท่ากัน ใช่ผิดเท่ากัน ต้องท แต่มันก็แล้วแต่
คนด้วยเนาะไม่รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ handle ยังไงอะแต่ว่าตอนนี้เรา โน ยืน ทั้ ยั ง น สอง ว่า เคยถามกันก็คิดว่าไม่ทั้งสองเหมือนกัน ใช่ ตอบเหมือนกัน แล้วอยากรู้ว่าตอนที่เราบอกว่าเฮ้ยมันยากยุคโซเชียลมีเดียเรารับมือกันยังไงอะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงแรกๆอ่ะคือเราจะค่อนข้างคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของเรา แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอ่ะมันทำให้รู้ว่าแบบเอ้ยไม่สิอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องเอาแค่คนที่รักเราจริงๆอ่ะอันนั้นน่ะมันคือสำคัญที่สุด เพราะมัน แล้วก็ แคร์ทุกคนได้จริง แค่ทุกคนไม่ได้จริงๆแล้วก็ whatever เดี๋ยวเวลามันก็จะพิสูจน์เองว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาก็พิสูจน์จริงๆพอผ่านเรื่องเครียดมายังไงหน้ายังสวยอยู่เลย ก้อยเธอนี่มันฉลาดหลักแหลมจริง อันนี้อยากรู้จริงๆว่านอกจากแบบว่าเรามีแบบจิตใจที่แบบว่าโพสิทีฟแล้ว มันมีอย่างอื่นที่แบบเราทำแล้ว พี่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไหม ถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะ ก่อนที่จะแตะเลข3อ่ะเราจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองมากเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยมีเวลาด้วยอ่ะก่อนที่จะแต่งงานอ่ะคือมันทำงานแบบโคตรเยอะเลย เราถ่ายละครเรื่องนึงก็7 วันแล้วอ่ะแล้วก็แบบไม่มีเวลากันแดดอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่ได้ทาเลยตอนเด็กๆอ่ะ ที่เจอล่าสุดพี่คิมที่อีเวนต์ยูซลีนอ่ะคือพี่คิมสวยมากออนสเตจ ใช่ปรบมือกรี๊ดอยู่ข้างล่าง ซึ่งก็คือมันก็คือเป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งที่พี่คิมใช้จริง ๆ ด้วยใช่ปะ ใช่ค่ะ แสดงว่ามันเวิร์ก เวิร์กมากเลยเพราะว่าเราใช้ไลฟ์สไตล์ของเรามันโหดมากเราต้องเดินทางไปต่างประเทศทั้งอะไรทุกอย่างพอมันแตะเลข3อะทุกอย่างมันแบบน้ำมันหายไปไหนจากผิวอะไรอย่างเงี้ยคือมันแห้งแล้วก็ริ้วรอยก็มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาเจอกับตัว Eucerin Epicelline Serum นี่คือตัวใหม่ ตัวใหม่ล่าสุดที่เราไปงานกัน ใช่ มา ใช่ฉัน ใช่ซึ่งเขาดีมากๆเลยเพราะว่าคือเขาสามารถที่จะไปบล็อกแล้วก็ไปชะลอวัยได้ถึงแบบต้นเหตุเลยของผิวของไลฟ์สไตล์ของเราได้จริงๆ เขาบอกว่าตัวเนี้ยคือศึกษามา15 ปี ใช่ คือนานมากนะกับการแบบศึกษาสกินแคร์หนึ่งอย่างอ่ะ ใช่ก็เลยพิเศษมากๆเลยค่ะ กว่าจะได้ตัว Epicelline ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีแบบตัว age clock ที่มาวัดระดับความแบบอายุของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะของผิวเรานะคะ แล้วเขาก็เลยใช้ตัวเนี้ยเป็นการค้นหาสารมากกว่าแบบ 50,000 สารเลย จนกว่าจะได้ตัว Epicelline ซึ่งมันตัวที่ดีที่สุด เพราะว่าเหมือนเขาจะแบบลงเข้าไปในเซลล์ของเรา แล้วก็สามารถที่จะแบบเหมือนไปเปิดสวิตช์ความอ่อนเยาว์ให้กับผิวเรา ผิวเราก็กลับมา ก็ เด็ก คือ เหมือน พอ กัน พอเวลามันผ่านไปอ่ะมันเหมือนแบบเซลล์ของเรามันก็จะเสื่อมไปตามเวลาการใช้ไลฟ์สไตล์การเจอแดดการเจอมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสื่อมแต่ตัวเนี้ยEpicellineมันจะเหมือนไป ไปเปิดส ตช์ วิตช์ตัวนี้ให้ ใช่ ให้เรา ค่ะ อ่อนเยาว์ และยิ่งใช้อ่ะคือหน้ายิ่งเด็ก คือจริงๆอย่างที่พี่คิมบอกคือดีมอะรู้มาว่าเวลาที่แบบเราเจอกับสิ่งแวดล้อมมลภาวะต่างๆ สมมุติว่ามันโดนตัวเราอะจริง ๆ มันมีส่งผลมากกว่าเซลล์เราอีกนะคือมันทำให้แบบว่าทุกอย่างมันเสื่อมโทรมลงเนาะและอันนี้ก็คือเปิดสวิตช์มันเลิศเราต้องใช้แล้ว นี่เลยค่ะคิมก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ ผลลัพธ์ที่แบบว่าใช้น้องคนเนี้ยคืออะไรที่เห็นชัด คิดว่าผิวแบบรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นแล้วก็กริบขึ้นแล้วก็พวกริ้วรอยเล็กๆ ที่มันแบบลึกอะไรอย่างเงี้ยมันดูตื้นขึ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นเวลาติดต่อกัน4 สัปดาห์เนี่ยสามารถลดระดับเซลล์ผิวได้ถึง5 ปี คือดีมารู้มาว่าตัวเนี้ยมาจากเยอรมันคือเยอรมันเขาขึ้นชื่อเรื่อง innovation อยู่แล้วนวัตกรรมคืออันดับ1ของโลก ใช่ เลยรู้สึกว่ามันแบบน่าเชื่อถือมาก ๆพี่คิมเป็นลูกครึ่งเยอรมัน เยอรมัน อะไรจะพอบอกพอต่อขนาดนี้เนี่ย คิมก็เลยมั่น ข ใจ นาดนี้เลย มากๆเลย เพราะว่าเราจะใช้แบรนด์ Eucerin มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือแบบน่าใช้มากจริงทุกคน ใช่ เพราะว่าวันนั้นที่ไปอีเวนต์แล้วไปฟังเขามาแบบเทคโนโลยีมันแบบมันสุดปังค่ะ อยากลองแล้ว คือจริงๆ เขาเปิดตัวที่ยุโรปก่อนเราใช่ไหมคะ แล้วก็จะเห็นสามารถไปดูได้เลยค่ะ ว่ารีวิวเขาเยอะมาก พวกเราก็รู้สึกว่าใช่ เพราะว่าแบบยูทูเรียนมันคือความน่าเชื่อถือเนาะ ใช่ แล้วก็มีความอินเตอร์บางอย่างอะไร แล้วเราก็ใช้หลายๆ Product ของเขาพอเขาติดต่อมาก็คือไม่ hesitate เลย คือรับค่ะ ตัวไหนคะ ปังมาเลย ส่งมาเลยแล้วก็เอาจริงๆ คือชอบแล้วก็อยากให้ลองกันจริงๆ ค่ะ ลองกันนะคะ Eucerin Epicelline นะคะ กลับมาเรื่องของการดูแลตัวเอง แล้วเรามีเรื่องเคล็ดลับการดูแลสามีไหมคะ พี่คิม อะไรที่แบบมัดใจ เราต้องทำหน้าที่เป็นแบบ
ภรรยาที่น่ารักยังไงไหมหรือว่าพี่หมากเขาแบบอยากให้คิมทำกับข้าวบ้างไหมหรือเขาไม่ได้แบบ หรือจริงๆเหมือนเดิม ฟิกซ์อะไรเลย เขาชอบมากเวลาเราเข้าครัวแล้วเราก็รู้ว่าเขาอยากให้เราทำอาหารให้เขากินบ่อยๆแหละแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ไหวเราทำงานด้วยไงเราทำงาน บางทีก็ทำไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้กินบ้าง แต่คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกก็คือเราต้องให้สิ่งดีๆกันและกันในทุกวัน แล้วตอนนี้มีน้องหมาด้วยใช่ไหม น่ารักมาก น่ารักมาก จริงๆมีแฮมเมอร์ ใช่มีน้อง ก่อน แฮมเมอร์ ใช่แต่เขาแก่มากเลย11 ปีแล้วเป็นปอม แฮมเมอร์แฮร์รี่ แล้วก็ได้แฮร์รี่มาเนี่ยก็คือความใฝ่ฝันของพี่หมากในวัยเด็กเขาอยากได้โกลเด้นมากเขาชอบ แต่โกลเด้นน่ารักจริ มาก งเวลาเลี้ยงหมามันเหมือนเป็นการซ้อมไหมมีคนเขาบอกว่าเหมือนซ้อมแบบก่อนมีลูกนะ คิดว่าอาจจะไม่ถึงแบบเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆอ่ะอย่างเช่นเก็บอึอย่างเงี้ยหรือว่าต้องแบบแปรงฟันให้เขาต้องพาเขาอาบน้ำต้องแบบดูแล หาหมออะไร ใครพาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิมรู้แล้วทั้งหมดเลยอ่ะคือพี่หมากน่าจะเป็นฟิลที่แบบลงมือทำคิมน่าจะเป็นฟิลแบบสอนเป็นฟิลสอนคิมเป็นคนที่สอนว่า sit hand ขอมืออะไรอย่างเงี้ย เราดุบ้างไหม ใครดุกว่ากั เราเป็นคนแม่ดุไหมหรือ คิมว่าคิมดุกว่า ใช่ อ่ะก่อนจะไปคำถามสุดท้าย คือจริงๆแล้วเนี่ยกำลังจะเชิญพี่ย่ามา มีอะไรที่เราแบบว่าคำถามเนี้ยถามเลยเผาอะไรเงี้ย มีอะไรจะเผาไหมหรอก็มาด่า ย่าแสบไหมจริงๆแล้วว่าเป็นคนแสบ แสบแล้วก็ทะลึ่งกว่าคิมอีกเรื่องใต้สะดือคือแบบชีรู้หมด ฉันชอบ หลังจากที่เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้วเนี่ยคือเราจับสังเกตเขาว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็เวลาแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบเวอร์เล่นใหญ่คือเขาเป็นคนที่เล่นใหญ่มากสมมติว่าเราไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งใช่ปะแล้วเรากินชิ้นเดียวกันแล้วเรารู้สึกว่าก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยย่าจะแบบ Oh my god this is like the best thing I ever had in my whole entire life อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบ แล้วพี่รีแอคยังไงพี่รีแอคยังไง เราก็ไม่เชื่อแล้วเราก็รู้แล้วว่าเพื่อนบวกแล้ว หลังๆมันเริ่มจับได้ว่าอ๋อ ใช่ ถ้าเขาเบอร์นี้แปลว่าความจริงเป็น ใช่ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็คือเรื่องอะไรที่ย่าบอกว่าสนุกคิมก็จะ ลดลงมาหน่อย หนังเรื่องนี้ก็จะนี่มันดูแล้วมันสนุกจริงเหรอวะแล้วก็จะไม่เชื่อแล้ว แต่ไอ้ที่บอกว่าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยขอเมาส์แล้วกันย่ากับพี่แบร์เขาเป็นคนที่แบบเคมีตรงกันแบบโคตรเลยใช่ปะแต่เขาคุยกันไม่รู้เรื่องเลย จริงเหรอจะรู้เรื่องแต่เขาไม่คุยกันเป็น เช่นนั่นนะเช่น สมมุติว่าบอกว่าเรานัดกันนะวันนี้วันที่8เราไปกินร้านนี้กันนะแล้วก็มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบร์ก็จะรู้มาว่าไม่ใช่ร้านนี้นี่หว่าเพราะว่าย่าบอกว่าอีกร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนประมาณอีก5 คนอ่ะคือรับสารมาเดียวกันว่าไปกินร้านนี้มันกลายเป็นว่าแบบข้อมูลที่ได้มามันผิดไปหมดเลย เป็นข้อมูลจากพี่ย่าปะหรือว่าทั้งคู่ ขอโทษแบร์แล้วกัน ขอโทษกันแล้วกัน คือแบร์ก็จะบอกว่าย่าพูดไม่รู้เรื่องย่าก็จะบอกแบร์แหละพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา แต่เคมีตรงกัน เรา2 คนพูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวถ้าได้เจอมีโอกาสเจอพี่ย่านะเดี๋ยวจะให้เขาแก้ต่างว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่มาสุดท้าย เดี๋ยวก่อนสุดท้ายขออีกคำถามหนึง ได้ คำถามก่อนสุดท้าย อยากรู้ ก็คือข้อดีของการที่มีพี่หมากเป็นสามี ทุกคนเขาไม่ใช่พี่คิมหมดเลยนะ ข้อดีเหรอหน้าตาดีชอบมากแต่การที่เราจะต้องแบบอยู่ด้วยกันในบ้านหายใจลดกันในทุกๆคืนเนี่ยกับคนคนหนึ่งมันไม่ได้พื้นฐานมันไม่ใช่แค่หน้าตาแล้วเราจะต้องแบบรับเขาให้ได้ในทุกๆอย่างคิดว่าข้อดีของเขาคือเขา treat ทุกคนเท่ากันหมดแล้วเราคิดว่าyou เท่ว่ะอะไรเงี้ยอันนี้คือ my man อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบคนแบบนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย แบบดูแลแบบไหนก็ดูแลแบบนั้น ใช่ ต้องให้พี่คิมกินก่อนใช่ไหม ใช่ กูรู้เสือเหมือนกันกูรู้เรื่องเขาเยอะปะกูรู้เรื่องเขาเยอะชอบให้กินก่อนพี่หมากต้องตักข้าวให้พี่คิมก่อนทุกครั้งจนถึงวันนี้ก็ยังทำ แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายน่ารัก ท้ายจริงๆ ท้ายจริงๆแล้ว สุดท้าย คาดหวังอะไรในความรักมันต้องถามทุกคน ไม่ได้คาดหวังแบบเป็นรูปเป็นร่างเนาะแต่ว่าคาดหวังว่าโอเคคงจะอยู่กันจนแบบจนแก่อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบเห็นรูปแบบค
คนแก่อะที่แบบจุงมือเต้นรำกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ทัชมากแล้วก็คิดว่าคงอยากมีพี่หมากอยู่แบบนั้นใช่ น่ารัก อันนี้อยากรู้อันนี้เอาคำถามเอ็กซ์ตรีมนึงแหละพี่หมากกับพี่คิมเคยคุยกันเรื่องว่าแบบว่าใครตายก่อนไหมแบบเธอตายก่อนไม่ฉันจะไม่ยอมเพิ่งพูดเลยคือรู้สึกว่าคำถามเนี้ยมันความพี่เจนนะเราว่าคนแต่งงานเว้ย เพิ่งพูดเลยอ่ะเพราะว่าคือเรารู้สึก grateful มากๆเลยใช่ไหมคือพอเรามันอาจจะมากับอายุมั้งที่เรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยอ่ะที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ได้มามีคนที่เราแบบรักเยอะขนาดนี้เรารู้สึก grateful มากๆเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกแฮปปี้กับชีวิตการแต่งงานมากไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบมีอยู่วันหนึ่งก็มาคิดดูว่าเฮ้ยแต่ชีวิตไม่ได้จบแค่นี้นี่ว่าเดี๋ยวแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนแบบเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบใครจะไปก่อนกันคิมบอกเลยว่าก็คุยกับเขาแล้วน้ำตาคิมคลอไปด้วยเลยอะว่าแบบคิมรับไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขาไปก่อนเราขอไปก่อน เราขอไปก่อนเราไม่อยู่ค่ะแบบไม่เอา กูยังไงดี กูไปแหละคนแรกแหละใน3 คนเนี้ยกูไปก่อนละจะเข้าใจ รีบค่ะ แต่ความรักความรักมันออกมาแบบมันออกมาเยอะมากดีมาก สุดท้ายพี่คิมยังไม่ถ่าย ฝากแล้วไม่มีคำถามแล้วฝากผลงานฝากทุกอย่างได้หมดเลย โอเคค่ะก็ฝากยูซาลีนแอพิซิลีนเซรั่มตัวนี้ด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันจริงๆนะคะเพราะว่าเป็น Product ที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากรายการนี้ด้วยละกันแล้วก็ฝากผลงานของคิมในอนาคตด้วยค่ะว่าจะมีอะไรยังไงก็จะมีละครให้ชมกันแน่นอนค่ะฝากเลยค่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่คิมมาก พี่คิมขอบคุณนะคะ ดีใจที่เจอสุดท้ายหนึ่งบอกพูดที่รายการพร้อมกัน ยังไงไหนเล่า ยังไงไหนเล่าโอเค 1 2 3ยังไงไหนเล่าโอเคฝากทุกอย่างของพี่คิมด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าเจอกันเทปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย อยากให้ใครมาพิมพ์มาแล้วจ้ะ